คุณอยู่กับ Digital Break Time Podcast สวัสดีครับอยู่กับ Digital Break Time Podcast ครับกับแบงค์ธนาคารเลิศสุดวิชัยครับผมวันนี้เรามาพูดถึงเรื่องของ Sponsor Max ใน Lazada Ad กันอีกครั้งหนึ่งนะครับจริงๆครับเราเคยเขียนคอนเทนต์ไปแล้วนะว่าSponsor Max คืออะไรทำงานยังไงนะครับแล้วก็มันมีหน้าที่อะไรบ้างเนาะแต่พอได้Sponsor Max เนี่ยเมื่อเปิดใช้งานเมื่อประมาณเดือนที่แล้วเนาะจริงๆเราก็ใช้มาเดือนนิดๆและกับลูกค้าของเราเองเนี่ยครับเพราะว่านี่เราก็คุยกับลูกค้าแล้วว่าเราอยากมาลองเปลี่ยนมาใช้Sponsor Max ดูนะเมื่อเทียบกับ Sponsor Discovery จะเป็นยังไงบ้างแต่แน่นอนว่าการเปลี่ยนผ่านทุกอย่างมันไม่ใช่แบบโอ้จะดีไปหมดอะไรอย่างเงี้ยอย่างที่เราบอกคือมันอาจจะได้ ROAS มากขึ้นเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่ามันก็จะมีเขาเรียกอะไรข้อที่เป็นคอนเซิร์นบ้างซึ่งวันนี้เราก็พบเจอปัญหาในระดับหนึ่งซึ่งปัญหาที่เราเจอนะไม่รู้คนอื่นเจอหรือเปล่าก็คือสปอนเซอร์แม็กของ Lazada Ad มันมีบางอันที่มันไม่รันหรือรันน้อยมากซึ่งเราก็เลยต้องมานั่งหาวิธีแก้ไขว่าเฮ้ยมันจะแก้ยังไงได้บ้างนะมันทำยังไงได้บ้างที่มันจะทำให้มันรันได้ดีขึ้นเนาะจริงครับถ้าใครมีเขาเรียกพบเจอปัญหาของสปอนเซอร์แม็กที่แบบว่าเฮ้ยไม่รันแล้วแก้ไขยังไงได้ก็มาคอมเมนต์ก็ได้หรือมีปัญหาอื่นก็บอกได้นะจริงแต่ว่าอันนี้มันเป็นปัญหาหลักของเราเลยมากกว่าเนาะที่มันไม่ค่อยรันไม่ค่อยใช้เงินหรือใช้เงินน้อยเนาะแก้ไขแบบไหนได้บ้างแล้วเราก็มานั่ง implement นั่งแก้ไขนั่งทำไปทำมานั่ง optimize ไป optimize มามันก็เลยทำให้มันรวบรวมเป็นสรุปเป็นข้อมูลได้ว่าวิธีการแก้ไขจริงๆมันก็มีเราก็เลยรวบรวมมาประมาณแบบหลายๆวิธีในพอดแคสต์นี้เนาะอันดับแรกเลยคือการตั้ง target ROAS สูงเกินไปครับแก้ไขโดยการทำให้ target ROAS เนี่ยปรับลดลงนะครับจริงๆครับการทำสปอนเซอร์แม็กเนี่ยทำโฆษณาแล้วไม่รันหรือรันน้อยเลยครับบางทีเราเกิดการตั้งค่าบิดดิ้งแบบไว้แบบ target ROAS แน่นอนจริงๆครับการตั้งค่า target ROAS ใครๆก็อยากได้ target ได้ ROAS สูงๆเนาะการที่ทำให้ ROAS ได้สูงๆแน่นอนว่าเราก็จะตั้ง target ROAS ให้มันสูงขึ้นไว้ถูกปะสูงไว้กับเป้าหมายโดยสักหน่อยอะไรพวกนี้ครับแต่จริงเมื่อเราตั้ง target ROAS แบบสูงไว้แล้วหรือว่าแม้กระทั่งเรายังไม่มีข้อมูลเลยว่าROAS ที่เราได้จริงๆประมาณเท่าไหร่แล้วเราก็ assume เดากันเอาเองแล้วก็ใส่ตัวเลขสมมุติลงไปอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาใหญ่เหมือนกันทำให้โฆษณาน้อยเนาะแล้วก็ไม่ใช้เงินเท่าที่ควรนะครับบางทีใช้เงินแบบไม่หมดหรือแบบบางทีเราตั้งไว้วันหนึ่งสมมุติว่าวันละ500เงี้ยใช้ไม่100 บาทก็มีนะอันนี้เราเจอค่อนข้างบ่อยเหมือนกันอะไรเงี้ยทำให้ประสิทธิภาพในการทำโฆษณานั้นลดลงเนาะจริงวิธีการแก้ไขปัญหาเบื้องต้นเลยอันนี้แบบเบสิกมากๆก็คือเราก็ตั้งทำ target ROAS เหมือนเดิมนี่แหละแต่ว่าลด target ROAS ให้ลดลงอีกเช่นสมมติว่าเราตั้งค่าลดที่เท่าไหร่ลดประมาณ 20-30% เนาะอันนี้คือเลข default ของเรานะครับเช่นสมมติเราตั้งค่า target ROAS ไว้ที่10เนาะและ daily budget อยู่ที่500 บาทแล้วโฆษณารันน้อย 1-200 เนี่ยรันไม่เคยใช้เงินหมดไปเลย500 บาทสักทีเนี่ยลองขยับ target ROAS ให้ลดลงเนาะเช่นเอาเหลือสัก 7-8 ไหมลองไว้สัก 7-8 อะไรเงี้ยแล้วมาดูว่าโฆษณานั้นอะใช้เงินตามที่เรากำหนดไว้แค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยครับถ้าเรามาปรับแล้ว78แล้วเฮ้ยใช้เงินครบ500เราไม่จำเป็นต้องปรับละเพราะว่ามันใช้เงินตามเป้าหมายที่เรากำหนดไว้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมแต่ว่าถ้าใช้เงินยังไม่ครบอีกเช่นใช้เงินไปประมาณอาจจาก78ขยับจาก200เป็น300แล้วส่วนต้องลดมาอีกละเหลือ5ไหมลองดูไหมอะไรอย่างเงี้ยต้องลองดูสัก5ไหมอะไรอย่างเงี้ยจริงๆวิธีนั้นนำไปปรับใช้ได้ทั้งSponsor Max Store นะครับแล้วก็ Sponsor Max Product แต่ของเราที่เราเจอมักจะเป็นพวก Sponsor Max Product นะที่แบบว่าไม่ค่อยรันน้อยอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นแต่ละชิ้นนึงไงเพราะว่าถ้าเป็น Sponsor Max Store เนี่ยสินค้ามันมีหลายราคาใช่ปะเพราะสินค้ามันมีเยอะๆแล้วมีหลายราคามันก็ต่อให้เราตั้ง target ROAS สูงบางทีมันไปดันหรือบางทีชอบไปดันตัวที่ขายดีที่มีในนั้นอยู่แล้วหรือดันตัวเล็กๆอะไรเงี้ยมันก็ขึ้นอยู่กับหลายๆอย่างถูกไหมแต่ว่าส่วนใหญ่ที่เจอคือตัวที่เป็น Sponsor Max Product เนาะของเราต่อมาข้อที่2เนี่ยง่ายๆข้อที่2นะก็คือเปลี่ยนการบิดดิ้งไปเลยเปลี่ยนการบิดดิ้งจาก target ROAS ให้เป็น auto bidding หรือ max CPC ครับเมื่อกี้จริงๆถ้าเราบอกว่าเฮ้ยแมงถ้าเราลองปรับ target ROAS ให้ต่ำแล้วเนี่ยลดลงมาก็เยอะแล้วนะแต่ว่าใช้เงินไม่หมดสักทีอะไรเงี้ยทำยังไงดีซึ่งอันนี้เราก็เจอเหมือนกันบางทีเราปรับ target ROAS อยู่ที่แบบต่ำไประดับ3-2แล้วอะคือมันก็ยังใช้เงินไม่หมดไม่ได้ตามเท่าที่เราตั้งใจไว้อะไรอย่างเงี้ย
โดยเฉพาะเนาะโดยเฉพาะเราเลือกที่สปอนเซอร์แม็กโปรดักต์สินค้าที่เราขายได้น้อยหรือขายไม่ค่อยดีนะจะเจอบ่อย จะเจอบ่อยเหมือนกันนะแนะนำนะครับว่าให้ลองปรับวิธีการบิดดิ้งดูปรับเป็นออโต้บิดดิ้งหรือ Max CPC เนาะอย่างที่เราบอกคือการที่ทำบิดดิ้งของสปอนเซอร์แม็กเนี่ยมันมีอยู่3แบบด้วยกันก็คือออโต้บิดดิ้งเนาะมี Max CPC แล้วก็มี Target ROAS โดยปกติเราจะชอบทำ target ROAS เพราะว่ามันคาดหวังตัวเลขได้ระดับหนึ่งใช่ไหมแต่ถ้าเป็น auto bidding กับ max CPC อะไรเงี้ยมันจะช่วยทำให้เราเนี่ยมันคือauto bidding มันคือวิธีการbidding แบบเดียวกับ sponsor discovery เลยนะแบบเบื้องต้นอะไรเงี้ยหรือแม้กระทั่ง max CPC ก็ใช้ใน sponsor discovery เหมือนกันอันพวกนั้นใช้เงินหมดไม่ค่อยมีปัญหาเนาะซึ่งอันนี้พอเราปรับเป็น auto bidding หรือ max CPC มันจะทำให้เกิดการใช้เงินได้ดีกว่าจริงใช้คำว่าจริงนะแบบเห็นได้ชัดเลยซึ่งการเลือกแบบออโต้บิดดิ้งทาง Lazada เนาะจะควบคุมกำหนดราคาเองว่าควรประมูลที่ราคาที่เท่าไหร่ก็ค่อนข้างยืดอยู่ในระดับหนึ่งเหมือนกันเนาะแต่ว่าพอออโต้บิดดิ้งมันก็จะเห็นว่าช่วงที่เป็นดับเบิลดิจิตแชมเปญเลยพวกนี้ก็ CPC มันจะแพงขึ้นมันจะเห็นเนาะมันก็แบบมันก็ช่วยดันขึ้นไปตรงนี้ครับหรือว่าถ้าเราเลือกเป็น Max CPC อย่างเงี้ยMax Cost per click อะไรเงี้ยครับเราก็สามารถกำหนดเพดานราคาต่อคลิกให้สูงสุดที่เรายอมจ่ายได้นะครับแต่อันนี้เตือนไว้ก่อนเตือนไว้นิดนึงถ้าคุณเปลี่ยนจาก Target ROAS เป็นAuto Bidding หรือแม้กระทั่ง Max CPC อะไรอย่างเงี้ยครับก็อาจเกิดเหตุการณ์ที่กลับตลปัดกับหัวข้อที่เราพูดอยู่นี้นะครับก็คือใช้เงินเร็วเบิร์นเงินเร็วเนี่ยหมายความว่าสมมติเราตั้งอย่างที่เราบอกเราก็บอกไปแล้วว่า500ใช่ปะถ้าเราตับเป็น Auto Bidding Max CPC ปุ๊บเนี่ยจาก Target ROAS ที่บอกใช้เงินไม่ค่อยหมดเลยคุณแบงค์อะไรเงี้ยบางที Auto Bidding มาปุ๊บตอนเช้าประมาณแบบไม่เกินเที่ยงเงิน500อาจจะโดนใช้หมดไปแล้วก็ได้มันเกิดปัญหาใหม่ขึ้นมาว่าเงินไม่พออันนี้เราอาจจะไปเพิ่มเงินไหม Daily Budget ไหมหรือว่าลองควบคุมเช่น Max CPC อาจจะทำให้ลดลงไหมคือมันก็มีปัญหาใหม่เกิดขึ้นมาคือใช้เงินหมดก่อนที่จะถึงช่วงเย็นหรือช่วงค่ำอันนี้หลายๆคนก็น่าจะพอทราบว่าคนเรามันช้อปปิ้งได้ทั้งวันนั่นแหละแต่ว่าในความเป็นจริงโดยปกติแล้วมันก็จะมี data ว่าคนมันก็เข้ามาช่วงเย็นๆค่ำๆอะไรเงี้ยใช้เยอะเนาะมันก็ไม่อยากพลาดตรงนี้ไปถูกป่ะเราก็ไม่อยากพลาดตรงนี้ซึ่งพอมันมีปัญหาเหมือนนี้ปุ๊บมันก็ต้องมีคิดใหม่อีกละมันก็มีแบบว่ามีเกิดปัญหาใหม่ก็ต้องคิดใหม่อีกรอบหนึ่งต่อมาข้อที่3ครับก็ให้สำหรับสปอนเซอร์ Mac Product นะครับให้เลือกสินค้าที่ขายดีเอามาทำโฆษณาจริงๆหัวข้อนี้เราเคยบอกไปหลายทีแล้วก็คือเราค่อนข้างเชื่อนะว่าการทำโฆษณากับสินค้าที่ขายดีอยู่แล้วแม้กระทั่งขายดีแบบออร์แกนิกหรืออะไรพวกนี้ครับหรือแม้กระทั่งมาจากแอฟเลตอะไรก็ตามอะไรเงี้ยจะเป็นเรื่องง่ายนะที่ทำให้สินค้านั้นขายดีมากยิ่งขึ้นเพราะว่าสินค้าที่ขายดีมันจะมีแต้มต่อในเรื่องของราคาที่เหมาะสมรีวิวยอดขายก่อนหน้ามันจะมี history ที่ดีมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยรวมไปกระทั่งถึงการทำ SEO อะไรพวกนี้หน้าสินค้ามันก็ติดหน้าแรกนะแบบออร์แกนิกอะไรพวกนี้ครับองค์ประกอบเหล่านี้มันจะช่วยส่งเสริมให้สินค้าที่ขายดีอยู่แล้วขายดียิ่งขึ้นเมื่อเราใช้เงินแค่เพียงเล็กน้อยในการทำโฆษณาเพราะฉะนั้นการทำสปอนเซอร์แม็กโปรดักต์เนี่ยต่อให้บิดดิ้งแบบ Target ROAS ก็ตามอย่างที่เราบอกไปว่ามันถ้าเป็นสินค้าที่ขายไม่ดีมันก็จะไม่ค่อยรันใช่ไหมแต่ว่าถ้าเป็นสินค้าที่ขายดีมันช่วยคุมเขาเรียกอะไรคุม Target ROAS ได้ดีมากยิ่งขึ้นแล้วก็มันก็จะรันดีด้วยอะไรเงี้ยแต่ถ้ากลับกันอย่างที่เราบอกไปกลับกันแล้วก็พยายามฝืนพยายามดันสินค้าที่ขายได้น้อยขายได้ไม่ดีเนาะยิ่งการใช้งาน Target ROAS ด้วยแล้วเนี่ยก็ทำให้ใช้เงินได้น้อยลงนะเพราะว่าเนื่องจากระบบของ Lazada เนี่ยบางทีเขาไม่ได้มีข้อมูลแบบ history ของสินค้านั้นมากเพียงพอเช่นยอดขายอะไรพวกนี้หรือสินค้าใหม่ถอดด้ามเพิ่งลงอะไรอย่างเงี้ยก็หรือว่าแม้กระทั่งสินค้านั้นเองเป็นที่ต้องการของตลาดค่อนข้างต่ำอะไรพวกนี้ครับหรือแม้กระทั่งรวมกันทั้ง2ปัจจัยแล้วรวมกันหมดอะไรเงี้ยทำให้มันใช้เงินได้น้อยลงไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแม้กระทั่งเราตั้งค่าเงิน daily budget ไว้สูงๆมันก็เลยกับว่าใช้เงินได้ไม่หมดเมื่อเราพุชสินค้าที่มันขายไม่ค่อยได้ใช้คำนี้เนาะแต่อย่างที่แมงบอกไปว่าเฮ้ยไม่ได้แปลว่าเราจะไม่ทำโฆษณาให้กับสินค้าที่ขายได้น้อยเลยนะใช่ว่าไม่ได้แปลว่าเราจะไม่ทำนะแต่ว่าขอแค่จัดสัดส่วนงบ
อะไรพวกนี้ให้ไปลงกับสินค้าที่ขายดีขายง่ายมากกว่าเพราะว่ามัน invest แล้วมันได้เงินคืนอะว่าง่ายคือเราลงทุนอะเราได้ ROAS กลับคืนมาอะไรพวกนี้พอได้ ROAS กลับคืนมามันก็เป็นเงินที่มันมาทำ spending ad ต่อใช่ปะเมื่อ ROAS ออกมาสมดุลตามที่เราตั้งใจไว้อะโฆษณามันก็ในภาพรวมเชิงภาพรวมมันก็ยังรันได้ดีอยู่เนาะพูดง่ายคือเอาเงินน่ะไปลงกับตัวที่สินค้าที่ขายดีกว่าในระดับหนึ่งส่วนเงินที่มีบัดเจ็ตน้อยๆไม่ต้องเยอะมากแต่ส่วนเอามาลงที่สินค้าที่เราพยายามพุชหรือขายไม่ค่อยได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับต่อมานะครับคือสปอนเซอร์แม็กสโตร์เนาะสำหรับสปอนเซอร์แม็กสโตร์ถ้ามันไม่รันหรือรันน้อยเนี่ยสินค้ามันน้อยเกินไปเนี่ยอาจคัดเลือกสินค้าให้มากขึ้นเนาะสำหรับใครที่มีสินค้าในร้านค้าเยอะแล้วการทำสปอนเซอร์แม็กสโตร์รวมด้วยแน่นอนว่ามันก็จะต้องคัดเลือกสินค้าใช่ปะบางทีเรามีสินค้าเยอะๆโอ้โหเราจะแบบสมมติ 1,000 ชิ้นเราบอกสปอนเซอร์แม็กสโตร์มันลงมา1,000 ชิ้นพอเหมือนกันโอ้โหคราวนี้เงินเดลี่บัดเจ็ตเรามีอยู่ที่ 1,000 บาทกระจายกันไม่ถูกเลยทีเดียวใช่ไหมสินค้าละ1 บาทแล้วมันในความเป็นจริงมันก็ไม่ใช่อ่ะอาจจะต้องเลือกใช่ปะโดยปกติเราก็จะมักจะเลือกกันว่าเฮ้ยเอาสินค้าที่มีมูลค่าสูงดีไหมเพื่อให้ได้ ROAS มากขึ้นใช่ปะเพราะว่า ROAS มันก็มากับยอดขายถูกปะเพราะฉะนั้นยอดขายที่มันขายดีแล้วก็ขายได้ง่ายยิ่งเป็นสินค้าใหญ่ๆแล้วมันราคามูลค่าสูงมันขายง่ายขายเร็วด้วยเนี่ยถ้ามีนะมันก็จะทำให้เฮ้ยเราได้ ROAS เลขดีใช่ปะแน่นอนว่าก็จะมีการคัดเลือกสินค้าที่มีราคาน้อยออกให้หมดอันนี้วิธีของเราเอง เราเป็นคนใช้นะพูดเราใช้นะวิธีเนี้ยก็คือการที่เรามีเราจะเลือกแต่สินค้าราคาดีตัวเลขโลแอดมันจะดูดีไงมันจะดูดีเนาะแน่นอนว่าการทำแบบเนี้ยช่วยเกิดความคุ้มค่าในการทำโฆษณาเพราะเราจะได้โลแอดกลับมาสูงใช่ไหมแต่อย่าลืมไปว่าในบางครั้งเนาะสินค้าที่มีราคาสูงเนี่ยมันมาจะขายได้ค่อนข้างยากกว่าการใช้เงินก็เป็นไปได้ยากกว่าเหมือนกันนะครับซึ่งถ้าเกิดเหตุการณ์สปอนเซอร์แม็กไปแล้วเนี่ยเราใช้สปอนเซอร์แม็กที่เป็นสโตร์เนาะแล้วไม่ค่อยรันเนี่ยลองเช็คดูว่าสินค้าที่เราเปิดรันมันมีมากมีน้อยแค่ไหนในสปอนเซอร์แม็กสโตร์น้องไปเช็คดูได้นะครับเช็คได้ตอนปกติคือเราเป็นคนเลือกเข้ามาเองหรือเอ็กคูดบางสินค้าออกอะไรพวกนี้มันก็จะดูได้อยู่แล้วถ้ามันมีน้อยเกินไปเมื่อเทียบกับสัดส่วนอะไรพวกนี้บางคนแบบเลือกมาแค่แบบจากสินค้าอัน100 ชิ้นในร้านมีอยู่ประมาณ10 ชิ้นแล้วเลือกแต่สินค้าแพงๆมาแล้วรู้สึกว่าอาจจะน้อยไปไหมอะไรอย่างเงี้ยอาจจะต้องให้เพิ่มสินค้าเล็กๆเข้ามาบ้างก็ได้แต่วิธีการเลือกสินค้าเล็กๆของเรานะต้องเป็นสินค้าเล็กๆที่มีมูลค่าไม่แบบว่าไม่ได้แพงมากก็คือแต่ไม่ได้ถูกมากแบบกลางๆนิดนึงแล้วก็ขายดีด้วยขายดีแล้วมันจะเพิ่มแบบทำให้ average เนี่ยมันดู flow ขึ้นใช้เงินดีขึ้นอย่างนี้แล้วกันขอให้เป็นมูลค่าปานกลางขายได้ดีเนาะช่วยให้สปอนเซอร์แม็กที่เป็นสโตร์รันได้ดีมากขึ้นแล้วไม่ใช่แค่รันดีอย่างเดียวที่บอกรันดีแล้วมันก็ยังทำยอดขายเรากลับมาได้บ้างโอเคถึงแม้ตัวเลขมันอาจจะไม่ได้สูงปี๊ดใช่ป่ะแต่ว่ามันเลขอยู่ในแบบกลางๆคือมันอาจจะไม่ดึงมีนมันลงมามากดึงค่าเฉลี่ยมาเยอะอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เฮ้ยตัวเลขมันยังโอเคอยู่แล้วก็โฆษณายังรันได้หมดอะไรอย่างเงี้ยทั้งวันนะต่อมานะครับก็คือสินค้าไหนที่ไม่ได้ทำสปอนเซอร์แม็กเนี่ยสามารถกลับไปใช้สปอนเซอร์ Discovery ได้จริงๆหลายคนจริงๆอย่างที่เราบอกไปในบทความที่แล้วในคอนเทนต์ที่แล้วที่เกี่ยวกับข้องกับสปอนเซอร์แม็กว่าเฮ้ยเมื่อเราเปิดสปอนเซอร์แม็กเนี่ยไอ้พวกสปอนเซอร์ Discovery ที่เป็นสินค้าเดียวกันเนี่ยจะไม่สามารถใช้งานได้เลยพูดง่ายคือคุณต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งคือการทำสปอนเซอร์แม็กหรือการทำสปอนเซอร์ Discovery สำหรับสินค้านั้นๆนะสินค้าที่มันเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ถือว่าเป็นความเข้าใจที่ถูกต้องระดับหนึ่งแต่ว่าก็มีหลายร้านค้าที่ใช้สปอนเซอร์แม็กโปรดักต์เป็นบางสินค้าเท่านั้นแล้วก็อาจจะไม่ได้เปิดใช้งานสปอนเซอร์แม็กสโตร์เลยก็คือสปอนเซอร์แม็กโปรดักต์คือมันจะรันสปอนเซอร์แม็กเป็นบางรายสินค้าเนาะแต่ว่าสปอนเซอร์แม็กสโตร์คือเอาสินค้าทั้งร้านวงเล็บเราเอ็กคูดออกได้นะแต่ว่าอันนี้สินค้าทั้งร้านมารันเลยแต่ว่าบางทีเรารันเฉพาะสปอนเซอร์แม็กโปรดักต์อย่างเดียวสปอนเซอร์แม็กสโตร์ไม่รันใช่ปะแล้วก็สามารถกลับไปใช้งานสปอนเซอร์ Discovery แบบเดิมได้เว้ยได้อยู่นะทั้งแบบออโต้แอดทั้งแบบแมนนวลหรือเลือกสินค้าที่กำหนดเองอย่างที่เราบอกว่ามันมีข้อยกเว้นอย่างหนึ่งว่าสินค้าที่กำลังรันสปอนเซอร์แม็กแบบปกติแบบสปอนเซอร์แม็กแบบใหม่อยู่จะไม่สามารถใช้งานสปอนเซอร์ Discovery กลับมาได้แค่นั้นเองนะครับนำมาประยุกต์ใช้งานตรงนี้ได้ก็คือเช่นสินค้า A B C อย่างเงี้ย A B C แล้วรันสปอนเซอร์แม็กไปเลยสปอนเซอร์แม็กโปรดักต์ไปเลยรันไปเลยใช่ปะ
แต่ว่าโอ้โหเรามีอีสินค้าประมาณอีกหลายร้อยตัวที่ไม่ได้รันเลยเสียดายเหมือนกันปล่อยทิ้งไว้อะไรอย่างเงี้ยพอไม่ได้รันปุ๊บเราก็กลับมาใช้งานสปอนเซอร์ Discovery ได้บางทีบางคนอาจจะสปอนเซอร์ Discovery อาจจะใช้งานดีกว่าสปอนเซอร์ Max Store ก็ได้นะกลับมาใช้งานแล้วมาเปิดที่เป็น Auto Ad แล้วมันก็รันได้ที่เหลือสินค้า E G F อะไรก็ว่ากันไปจนถึง Z เนี่ยมันก็รันแบบสปอนเซอร์ Discovery ได้เหมือนกันตรงนี้นะครับก็ทำให้แอดเราเนี่ยใช้งานแบบมีประสิทธิภาพสูงสุดเท่าที่จะใช้ได้เลยเนาะเรามาสรุปแล้วนะครับว่าสปอนเซอร์แม็กเนี่ยไม่รันไม่ใช้เงินเนี่ยแก้ไขแบบไหนได้บ้างสำหรับ Lazada แอดอันนี้เนาะเรามาเรียบเรียงให้ใหม่ก็คือรีแคปให้ก็คืออันดับแรกคือถ้าตั้ง Target ROAS สูงไปให้แก้ไขการปรับ Target ROAS ให้ลดลงเนาะต่อมาก็คือเปลี่ยนการบิดดิ้งไปเลยจาก Target ROAS ให้กลับกลายเป็นออโต้หรือแม้กระทั่งออโต้บิดดิ้งหรือแม้กระทั่ง Max CPC นะครับต่อมาก็คือสปอนเซอร์แม็กแบบ Product ให้เลือกสินค้าที่ขายดีเนี่ยนำมาทำโฆษณาเนาะแล้วก็ถ้าสปอนเซอร์แม็กสโตร์รันน้อยไปสินค้าน้อยชิ้นสินค้ามีน้อยชิ้นอะไรพวกเนี้ยก็อาจจะคัดเลือกสินค้าให้มากขึ้นให้เข้ามาในตรงนี้มากขึ้นเนาะแล้วก็ข้อสุดท้ายก็คือถ้าสินค้าไหนที่ไม่ได้ทำสปอนเซอร์แม็กเนี่ยกลับไปใช้งานสปอนเซอร์ Discovery เหมือนเดิมได้นะครับจริงๆที่เราบอกไปแล้วครับว่าสปอนเซอร์แม็กเนี่ยมันเป็นโฆษณารูปแบบใหม่ของ Lazada Ad นะครับก็เลยทำให้การใช้งานบางทีมันก็มีอุปสรรคบ้างเป็นเรื่องธรรมดาเนาะของใหม่เป็นเรื่องปกติอะไรอย่างเงี้ยครับยิ่งการทำการบิดดิ้งแบบ Target ROAS เนี่ยมันก็จะเกิดปัญหาตามมาสำหรับคนที่แบบใช้งานไม่คล่องหรืออะไรอย่างเงี้ยยังไม่รู้ว่าROAS จริงๆมันคือเท่าไหร่หรืออะไรอย่างเงี้ยครับทำให้เกิดการใช้เงินน้อยนะสำหรับการทำโฆษณาหรือใช้เงินไม่ได้เลยไม่เต็มที่อะไรเนี่ยแล้วก็มันก็ทำให้ส่งผลว่ายอดขายมันก็น้อยลงด้วยอย่างเงี้ยครับซึ่งการแก้ไขปัญหาพวกสปอนเซอร์แม็กอะไรพวกเนี้ยทั้งหมดทั้งมวลที่เราบอกเนี่ยคือเกิดจากประสบการณ์การใช้งานของตัวเราเองเราก็เรียบเรียงมาทำพอดแคสต์ทำคอนเทนต์กันก็ลองแล้วมันก็ขายได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะใช้แบบค่อนข้างดีโดยเฉพาะแบบที่ปรับเปลี่ยนเป็น Max CPC หรือแม้กระทั่งว่าเป็น Auto Bidding ใช้เงินดีเลยแต่โลแอดเนี่ยค่อยว่ากันนะต้องดูอีกทีนึงนะฮะถ้าใครลองแล้วหรือมีวิธีที่ดีกว่าเนี่ยมาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับสำหรับวันนี้เท่านี้ก่อนครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กับ Digital Break Time Podcast ด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ